อร่อยมาก มันไม่ค่อยเหนียว แล้วก็ไม่เละแกงกระดูกหมูหน่อไม้ดองค่ะ แหนมทอด แล้วก็ไก่จ้อจ้าโหน่ากินมาก หอมอ่ะอืมอืมต้องใส่หมูเนาะกระดูกหมูค่ะ แหนมกับหน่อไม้ค่ะ อืมโคตรดีกระดูกหมูอืมอร่อยมาก มันไม่ค่อยเหนียว แล้วก็ไม่เละอืม